ดีค่ะมาพบกับสาวน้ำมนต์อีกแล้วนะคะวันนี้เราก็จะนำเสื้อลายเดิมนี่นะคะเราเรียกว่าดอกฮาไทยหยาดทิพย์เราจะเอามาถักเป็นคอวีนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็ถักตามไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะก่อนอื่นเราจะถักไซส์เดิมก็คือ38-40อันที่จริง36ก็ใส่ได้นะแต่จะออกหลวมนิดนึงเสื้อผ้าเรามันยืดหยุ่นได้นะคะงานถักก่อนอื่นเพื่อนๆต้องดูคลิปก่อนนะคะแล้วก็จะเข้าใจแล้วค่อยเอาไปปรับใช้ของตัวเองใครต้องการไซส์ใหญ่กว่านี้ไซส์เล็กกว่านี้ก็สามารถปรับตรงนี้ได้ค่ะต้นแบบนะคะตามที่เราถักนะคะเราถักคอหลังเนี่ยเราแบ่ง4ลาย1ลายมี5ห่วงใช่ไหมพอเราขึ้นเป็นห่วงเราใช้4ลายใครต้องการไซส์ใหญ่ก็เพิ่มเป็น6ดอก7ดอกได้นะคะตรงนี้นับแต่แถวแรก1 2 3 4ของเราใช้4ดอกใครไซส์40บวกก็สามารถเป็น5ดอก6ดอกก็คือเพิ่มไปทีละ5ช่องนั่นเองนะคะแล้วก็แขนตรงนี้เราแบ่ง2ดอกนะคะ1 2แล้วก็มุมใช่ไหมคะต้องการแขนใหญ่กว่านี้ก็สามารถเพิ่มแขนเป็น3ดอกหรือ4ดอกก็แล้วแต่หลัง4แขนซ้ายขวา4ก็ได้นะคะเพื่อนๆต้องดูคลิปแล้วก็ทำความเข้าใจไปก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่เราจะใช้ถักในวันนี้กันค่ะไหมที่เราจะใช้ถักในวันนี้นะคะเราเลือกใช้ไหมกอเลียงไล่โทนนะคะโทนสีสวยดีเราเลยเลือกใช้ไหมที่เรามีนะคะกอเลียงไม่ตีเกลียวเทียบเท่าประมาณเส้น20นะคะถ้ามือใหม่หัดถักเราไม่แนะนำนะเดี๋ยวมันจะเกี่ยวแบบเกี่ยวไม่หมดนะคะส่วนเข็มเราเลือกใช้เข็มหัวใหญ่กว่าเส้นที่เรากำลังถักนิดนึงเพราะว่างานเราจะได้เกี่ยวได้ถนัดนะคะเพราะว่าถ้าใช้เข็มหัวเล็กหรือใช้เข็มขนาดเท่าเส้นเนี่ยมันจะเกี่ยวแล้วเกี่ยวไม่หมดเป็นถั่วงอกไม่สวยนะคะก็แล้วแต่เทคนิคเพื่อนๆนะคะแต่ถ้ามือใหม่จริงๆเลยหรือใครไม่มีไหมกอเรียงแบบนี้ให้ใช้ไหมเส้น20หรือ20อ้วนก็ได้นะคะแล้วเราจะใช้เข็มประมาณเบอร์1นะคะหรือ 1.5 ก็ได้แล้วก็ตัวมาร์คค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีถักกันเลยเราจะขึ้นงานเป็นห่วงนะเราจะใช้ทั้งหมด50ห่วงสำหรับไซส์38-40ถ้าเพื่อนๆคนใดใหญ่กว่านั้นก็ถักเผื่อไปเลยนะคะตรงนี้เดี๋ยวเรามาลื้อทีหลังก็ได้ไม่เป็นไรนะคะถักเผื่อไปเดี๋ยวไปไล่ดูว่าลายที่เพื่อนๆต้องการจะใช้กี่ห่วงนะคะเราคล้องไหมเป็นวงกลมเราจะขึ้นงานด้วยโซ่4ก่อนนะคะสำหรับห่วงแรกพันเข็มหรือเอฟนะคะย้อนลงมาปักโซ่แรกตรงนี้ก็จะเหลือ3ห่วงค่ะแล้วก็ปลดหมดห่วงที่1ห่วงที่2ต่อไปนี้ก็ใช้โซ่3แล้วก็ปักลง2เส้นตรงนี้นะคะดึงผ่านปลดนี่ก็คือห่วงที่2ห่วงที่3นี่นะคะถักเป็นห่วงเล็กๆแบบนี้จนได้50ห่วงอย่าลืมนะว่าถักเผื่อไว้เลยก็ได้ใครต้องการไซส์ใหญ่เพราะเราจะแบ่งหลัง4ดอกนะคะแขนซ้ายขวาเราจะแบ่ง1ดอกใช้5ห่วงค่ะถักไปเลยเดี๋ยวเรามาเจอกันที่ห่วง50เราได้ครบตามจำนวนที่เราต้องการก็คือ50ห่วงนะคะหรือเพื่อนๆถักยาวกว่านี้เผื่อไว้ก็ได้ค่ะเราจะพลิกงานมาด้านผิดเราจะถักลงในโซ่นะคะเห็นไหมคะด้านโซ่ตรงนี้เราพลิกงานให้เราขึ้นงานด้วยโซ่3แทน F หลักที่1แล้วก็ F ลงไปในห่วงแรกดึงขึ้นมาปลด2ครั้งไว้ค่ะอีก1ครั้งปลด2ครั้งไว้เหลือ3ห่วงรวบนี่คือตรงมุมนะคะจะขั้นงานด้วยโซ่3แล้วก็ F 3หลักลงไปในห่วงเดิม1 2 3แล้วก็รวบพร้อมกันนี่คือมุมที่1ของเราก็ติดมาร์กไว้ออกจากมุมโซ่7 1 2 3 4 5 6 7แล้วก็พันเข็มค่ะเราจะเว้น2ห่วงเราจะปักลง3ห่วงถัดไปห่วงละ3หลักปัก F ลงไปค่ะ1 2 3ช่องถัดไป F 3หลักทั้งหมดจะได้ F 9ตัว
นี่นะคะ F9 หลักหรือ F9 ตัวขั้นงานด้วยโซ่7นี่คือ1ช่วงลายเราใช้1 2 3 4 5เราใช้5ห่วงแต่เราจะถักแขน2ช่วงลายโซ่7 1 2 3 4 5 6 7แล้วก็อย่าลืมเว้น2ห่วงก่อนนะแล้วค่อยถัก F 3หลักลงใน3ช่องถัดไปช่องละ3หลักปักยากนิดนึงนะคะสำหรับไหมไม่ตีเกลียวเนี่ยค่อยๆถักเข็มหัวใหญ่กว่าไหมมันจะเกี่ยวงานได้ถนัดกว่าเราใช้เข็มพอดีกับไหมสำหรับงานไม่ตีเกี่ยวเราได้ครบ2ช่วงดอกแล้วนะคะทีนี้เราก็จะถักมุมค่ะโซ่7ก่อน2 3 4 5 6 7แล้วก็อย่าลืมว่าเว้น2ห่วงปักลงมุมค่ะถักมุมเหมือนช่วงแรกเลยนะ F 3หลักรวบพร้อมกันปลดครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3แล้วก็รวบตรงมุมขั้นด้วยโซ่3เสมอแล้วก็ F 3หลักรวบพร้อมกันลงที่เดิมนี่นะคะถ้าใครต้องการแขนใหญ่กว่านี้ใช้ต่อไปอีกเป็น3ช่วงลายหรือ4ช่วงลายก็ได้นะคะเพิ่มเอา5ห่วงนะคะแล้วก็ถักมุมอันนี้มุมที่1ช่วงลาย2ช่วงลายมุมต่อไปจะเป็นด้านหลังเราจะถักแบบนี้เป็นจำนวน4ช่วงลายก่อนอื่นออกจากมุมโซ่7 3 4 5 6 7เว้น2ห่วงห่วงที่3 4 5ปักลงไปห่วงละ3หลัก1ช่วงลายค่ะเราจะถัก4ช่วงลายหรือเพื่อนๆต้องการ5ช่วงลาย6ช่วงลายตรงคอหลังก็ถักไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันตรงช่วงลายที่4ตรงมุมเราถักออกจากมุม1 2 3 4เป็นจำนวน4ช่วงลายอย่าลืมว่าใครต้องการไซส์ใหญ่ก็5 6ช่วงลายก่อนนะคะแล้วค่อยมาโซ่7แล้วก็ถักมุมเว้น2หลักถักมุมลงไปค่ะเราค่อยเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะเราก็ไม่ได้เก่งหรอกค่ะแต่ว่าเราถักมันลงตัวได้แบบนี้ก็อยากเอามาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆก็สามารถเอาไปปรับใช้ในขนาดหรือในไซส์ที่เพื่อนๆต้องการได้แบ่งปันกันค่ะหรือใครมีวิธีดีๆก็ถักไปเลยนะคะออกจากมุมก็โซ่7แล้วก็ถักแขนเหมือนฝั่งนี้ก็คืออีก2ลายแล้วก็ติดมุมที่3ไว้แล้วก็ถักแขนอีก2ลายค่ะเหมือนกันทั้ง2ข้างนะไม่ใช่ข้างหนึ่ง2ลายข้างหนึ่ง3ลายไม่เอานะคัดงานด้วยโซ่7โซ่7นี่ก็คือจะเป็นฐานดอกของดอกถัดไปนะคะงานก็จะลงสว่างใครเคยถักคอกลมมาแล้วก็จะรู้ค่ะอันนี้ช่วงลายที่2เห็นไหมคะเนี่ยมันถักยากนิดนึงแต่งานออกมาสวยนะไหมไม่กอเรียงเนี่ย
รบ9 หลักก็โซ่7เว้น2 ห่วงแล้วก็ปักมุมลงห่วงสุดท้ายมันก็จะลงตัวพอดี3 หลักรวบพร้อมกันขั้นด้วยโซ่3แล้วก็ F 3 หลักลงที่เดิมไหมตัวนี้ก็พับมาด้วยเดี๋ยวค่อยมาตามเก็บทีหลัง2 3รวบไหมตัวนี้ก็เก็บซ่อนไปตามซอกโซ่ได้นะคะนี่นะคะเราได้ครบทั้ง4 มุมอย่าลืมติดมาร์กไว้ด้วยแถวต่อไปค่ะเราพลิกงานเราจะหมุนกลับมาถักด้านนี้แล้วนะคะเราจะขึ้นลายค่ะด้วยโซ่3แผน F นะคะแถวนี้มันจะเป็นกลวยขั้นงานด้วยโซ่3 1 2 3เป็นโซ่6ค่ะเสร็จแล้วให้เราพันเข็มปักลงตรงช่วงจุดรวบตรงนี้นะคะเห็นไหมเนี่ยหรือช่วงโซ่แรกก็ได้ให้มันแอบจะขึ้นงานแบบนี้เสร็จแล้วเราจะถักโซ่3แล้วก็ถักมุมค่ะ F 3 หลักลงไปหลักที่1ค้างไว้หลักที่2ค้างไว้หลักที่3รวบหมดขั้นงานด้วยโซ่3แล้วก็ F 3 หลักลงที่เดิมรวบพร้อมกันนะนี่ตรงมุมเราจะได้แบบนี้งานเราก็จะเริ่มขยายออกเราจะไม่มีริมตรงนี้อีก2 หลักนะคะเพราะว่าเราต้องการให้ V ของเรามันป้านที่สุดนะคะออกจากมุมเราจะถักโซ่3นะคะออกจากมุมเหมือนกันแล้วก็มาถักกลวยหรือฐานดอกนะคะหรือ V นั่นเองค่ะ1 2 3 4ปักลงในโซ่4กึ่งกลางโซ่7ก็คือโซ่4 F โซ่3 F ลงที่เดิมจะเป็นเหมือน V นะคะหรือ3 เหลี่ยมกับหัวตรงนี้เป็นฐานดอกแล้วก็โซ่3ทีนี้เราจะตักลายแล้วนะคะแถวแรกมันเป็นลายผิดนะคะแถวแรกตรงนี้จะเป็นลายผิดเสมอนะแต่เราจะถักลายก็คือ F เว้น1 หลักค่ะปักลงหลักที่2ดูลำบากนิดนึงนะคะนี่ช้อนขึ้นมางัดดึงเข็มผ่านดึงไหมผ่านแล้วก็ดึงขึ้นมาให้ฟูๆเท่ากับหลักนี้นะคะแล้วก็ปลด2ปลด2เราจะได้นูนแบบนี้นะคะ F ค่ะปักลงหลักถัดไปดันขึ้นมาเห็นไหมคะดึงไหมผ่านดึงขึ้นมาให้เท่ากันปลด2ปลด2ถ้าถักตัวนี้สวยงานก็สวยเลยนะคะไหมไม่ตีเกลียวมันก็จะดึงลำบากนิดนึงเนาะยิ่งผ่านเลนด้วยขอโทษด้วยนะคะนี่ดึงผ่านดึงขึ้นมาปลด2ปลด2เราจะเว้นหลักแรกกับหลักสุดท้ายนะคะหลักที่แล้วมี9 หลักใช่ไหมหลักนี้ก็จะเหลือ7นี่ค่ะหลักที่7ลงไปเช็คงานนะคะ1 2 3 4 5 6 7งานเราก็จะได้นูนขึ้นมาแล้วนะคะเสร็จแล้วก็ถักเหมือนกันโซ่3แล้วก็ทำกลวย1 2 3ปักลงไปในโซ่4 1 2 3 4ปักลงไปค่ะตรงนี้เนาะนี่ขั้นงานด้วยโซ่3 F ลงที่เดิมแล้วก็โซ่3ขึ้นลายเว้นหลักแรกปักในหลักถัดไปดึงขึ้นมาใครไม่อยากได้นูนนี่ก็ปักลงบนนี้ได้นะคะก็สวยไปอีกแบบ1 2 3 4 5 6 7ก็จะเหลือ7ทีนี้เราจะถักเข้าไปในมุมแล้วนะคะออกจากนี้ก็โซ่3ปักลงหลักที่4ถักฐานดอกถัดไป
1 2 3 F ลงที่เดิม1 2 3แล้วก็ลงมุมเลยค่ะลงมุมก็ F 3 หลักรวบพร้อมกันในมุมโซ่3เสมอแล้วก็ F 3 หลักลงที่เดิมเหมือนกันรวบนี่นะคะทีนี้ก็ถักเหมือนกันค่ะออกจากมุมก็โซ่3ถักลงไปทุกลายก่อนจะเข้ามุมก็โซ่3นะคะถักไปจนสุดแถวเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงมุมฝั่งนี้ค่ะเราถักยาวมาจนถึงมุมฝั่งนี้นะคะทีนี้เราจะถักเป็นกลวยหรือฐานดอกสำหรับดอกถัดไปออกจากมุมโซ่3แล้วก็ให้เอฟนะคะปักลงตรงจุดรวบของมุมแถวที่แล้วกะว่าตรงนี้นะคะนี่แอบลงไปค่ะขั้นงานด้วยโซ่3แล้วก็เอฟลงที่เดิมนี่เราจะเน้นช่วงริมตรงนี้นะคะถ้าลืมมันก็จะไม่เป็นคอวีให้เรานะคะลายต่อไปก็จะเริ่มขยายออกเฉียงออกมาแบบนี้ค่ะแถวต่อไปเราจะพลิกงานมาด้านผิดนะคะสังเกตลายของเราเนี่ยมันเป็นลายนูนเราใช้เป็นด้านหน้านะคะด้านโชว์อันนี้คือลายด้านผิดมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะเราพลิกงานมาด้านผิดแถวต่อไปเราจะถัก F ขั้นด้วยโซ่2ทั้งหมด4หลักนะคะเราจะได้3ช่องเราจะขึ้นงานตรงนี้เลย1 2 3แทน F หลักที่1ขั้นงานด้วยโซ่2เป็นโซ่5 F ลงไปในช่องหรือในกลวยตรงนี้นะคะนี่คือหลักที่1ของเราหลักที่2รวมโซ่นะคะขั้นงานด้วยโซ่2แล้วก็ F หลักที่3 1 2 F หลักที่4นี่นะคะ1 2 3 4เราจะได้ F 4หลักขั้นงานด้วยโซ่2เราจะได้งาน3ช่องแบบนี้เข้ามุมโซ่3แล้วก็ F 3หลักรวบพร้อมกันลงไปในมุมหลักที่1หลักที่2หลักที่3รวบในโซ่ในมุมก็โซ่3ได้ F 3หลักรวบพร้อมกันลงที่เดิมนี่คือแถวที่3 1 2 3ออกจากมุมก็โซ่3แล้วก็ลงในห่วงตรงนี้นะคะตรงกลวยนี่ทำแบบนี้ค่ะ F ลงไปโซ่2 F หลักที่2โซ่2 F หลักที่3โซ่2 F หลักที่4จบได้ F 4หลักขั้นงานด้วยโซ่2พอ F หลักที่4นี่โซ่3เลยนะคะนี่ทีนี้ลายของเราค่ะปกติเราจะงัดใช่ไหมคะแต่อันนี้เราพลิกกลับไปกลับมาเราต้องการลายนูนโชว์ด้านถูกต้องเราจะถักแบบนี้นะคะเว้น1หลักปกติเรางัดใช่ไหมคะทีนี้เราจะแทงจากด้านหลังค่ะพันเข็มก่อนเว้น1หลักเสมอนะคะเราจะแทงจากด้านหลังดันนี่ดันไปแบบนี้เราจะตักหลังนั่นเองค่ะดึงขึ้นมาให้เท่ากันกับ F ฝั่งนี้นะคะปลดนี่ค่ะงานเราก็จะโชว์ด้านนี้นะคะถ้าทำผิดตรงนี้ไม่เป็นลายนะค่อยๆดูค่ะพันเข็มแทงดันหลักนี้หรือหลักถัดไปนะคะดึงเข็มลอดแบบนี้ปลดนี่นะคะค่อยๆดูค่ะนี่เมื่อก่อนเราตักหน้าใช่ไหมคะแต่อันนี้แค่เราตักหลังค่ะตักหลังแล้วงัดไปด้านหลังดึงผ่านดึงขึ้นมาให้เท่ากันก่อนแล้วค่อยปลดนี่1 2 3 4 5แถวนี้จะได้ F 5หลัก1 2 3ออกจากลายก็โซ่3แล้วก็ถักเหมือนเดิมค่ะ F 4หลักขั้นด้วยโซ่
ได้ครบ4หลักเสร็จแล้วก็ขึ้นลายเดี๋ยวทำให้ดูอีก1ครั้งนะคะโซ่3เว้น1หลักแทงหลักนี้มางัดเข็มไปด้านหลังดึงผ่านดึงขึ้นมาก่อนแล้วก็ปลดหลักถัดไปค่ะนี่งัดไปด้านหลังดึงผ่านปลดดึงขึ้นมาค่อยๆทำนะคะช่วงนี้นี่ค่ะเราก็จะได้งานโชว์ด้านถูกต้องแบบนี้นะคะแล้วก็ถักเหมือนเดิมออกจากลายก็โซ่3แล้วก็ถักลายขยายตรงไหนถึงมุมก็ถักมุมแล้วก็ถักลายขยายแล้วก็อย่าลืมตักงานงัดด้านหลังนะคะต่อไปนี้ถักไปจนสุดแถวเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงจุดจบแถวเหมือนเดิมเราถักยาวมาจนสุดแถวเราจะออกจากมุมตรงนี้ก็โซ่3แล้วก็ถักเหมือนเดิมนะคะลงในกลวย F หลักที่1โซ่2 F หลักที่2โซ่2 F หลักที่3โซ่2แล้วก็ F หลักที่4ลงไปเราจะเน้นช่วงนี้นะคะช่วงที่ว่าจะลงคอวีนี่เหมือนกันทั้ง2ข้างแบบนี้นะคะเสร็จแล้วให้เราพลิกงานมาทีนี้เราก็จะถักด้านถูกแล้วนะคะต่อไปแถวที่4ตรงนี้จะเป็นเม็ดข้าวโพดใช่ไหมคะเราจะขึ้นงานตรงนี้เลยด้วยโซ่3แทน F หลักที่1แล้วก็ F อีก3หลักลงในช่องแรกรวมโซ่ก็เป็น F 4ตัวได้ครบ4หลักรวมโซ่นะคะเสร็จแล้วพลิกงานตรงนี้แล้วก็ไปปักเอาตรงโซ่นี่ค่ะดึงผ่านแล้วก็โซ่5 1 2 3 4 5แล้วก็ถักเม็ดข้าวโพด F 4หลักลงในช่องที่2 1 2 3 4พลิกงานปักตรงหลักที่1ดึงผ่านโซ่5 1 2 3 4 5แล้วก็ถักเม็ดที่3แถวนี้เราจะได้เม็ดข้าวโพด3เม็ดคั้นด้วยโซ่5นั่นเองใครจะปลดเข็มก็อย่าลืมนะคะปักเข็มเข้าไปในโซ่แรกแล้วก็ดึงไหมผ่านแบบนี้มันก็จะเสียเวลาปลดเข็มเราขั้นงานด้วยโซ่3เหมือนเดิม1 2 3แล้วก็ลงในมุม F 3หลักรวบพร้อมกัน1 2 3แล้วก็ F 3หลักลงที่เดิมแถวนี้จะได้แบบนี้นะคะออกจากมุมโซ่3แล้วเราก็ทำเม็ดข้าวโพดเหมือนเดิมลงฝั่งนี้ F 4หลักลงในช่องแรกพลิกงานปักลงในหลักแรกดึงผ่านโซ่5เม็ดที่2พอเม็ดที่3โซ่3นะคะมีแค่โซ่5ตรงนี้นะคะ2ช่องแล้วก็ลงลายเลยค่ะเห็นไหมคะ
ลายของเรา แถวที่แล้วเราปักจากด้านหลังมันก็จะเป็นแบบนี้ไม่เป็นไรค่ะทีนี้เราพอถึงลายนูนเราก็พันเข็มเลยนะคะเว้น1 หลักแล้วก็ปักข้างหน้าหรืองัดมาด้านหน้าเลยนะคะเราก็ถักลายนูนปกติดึงขึ้นมาให้เท่ากันก่อน1 หลักที่2แถวนี้จะเหลือ3 หลักนี่ค่ะเห็นไหมคะมันก็จะกลืนกันไปเองแล้วก็ออกจากลายก็โซ่3แล้วก็ถักเม็ดข้าวโพดนะคะโซ่5ครั้งที่1แล้วก็เม็ดข้าวโพดเม็ดที่2โซ่5ครั้งที่2แล้วก็เม็ดข้าวโพดหลักแล้วก็เม็ดข้าวโพดเม็ดที่3นี่นะคะได้ครบ3 เม็ดออกจากเม็ดข้าวโพดก็โซ่3เหมือนริมฝั่งนี้เลยค่ะแล้วเราก็มาถักตัวนูนนะคะเว้น1 หลักงัดขึ้นมาด้านหน้าดึงขึ้นมาหลักที่1หลักที่2หลักที่3ตรงนูนก็จะเหลือ3 หลักนะคะแล้วก็ถักโซ่3ถักเม็ดข้าวโพดเราไม่ถักให้ดูแล้วนะคะตรงไหนถึงมุมก็ลงมุมอย่าลืมว่าโซ่3หมดแล้วนะคะทีนี้ถักไปวนรอบจนสุดแถวเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงจุดสุดแถวตรงนี้นะคะเราถักยาวมาจนถึงเม็ดข้าวโพดเม็ดสุดท้ายตรงนี้นะคะเราถักโซ่3เลยค่ะ1 2 3แล้วก็พลิกงานมาด้านผิดนะคะนี่คือแถวเมื่อกี้ค่ะพอเราพลิกงานมาด้านผิดแถวต่อไปนะคะเราขึ้นโซ่3แทน F หลักที่1เราจะ F ลงไปอีก5 ตัวรวมโซ่ก็เป็น F 6 ตัวนะคะลงในโซ่5ช่องแรกเลย1 2 3 4 5รวมโซ่ก็เป็น F 6 หลักนะคะลงในนี้ช่องถัดไปในโซ่5ก็ F 6 ตัวเลยค่ะทั้งหมดจะได้ F 12 หลักนะคะในแถวแรก3 4 5เราได้ F 12 หลักนะคะช่องละ6 หลักเข้ามุมโซ่3แล้วก็ลงมุมค่ะ1 2 3 4อันนี้แถวที่5นะคะก็ลงมุม3 หลักรวบพร้อมกันในมุมก็โซ่3เหมือนเดิม F 3 หลักรวบพร้อมกันออกจากมุมก็โซ่3แล้วก็ถักแบบนี้ค่ะ F 6 หลักลงในโซ่5แล้วก็ช่องถัดไปอีก6 หลักเข้าลายตรงนี้โซ่3อันนี้ด้านผิดแล้วนะคะเราก็ปักเข็มดันหลักที่2นะคะเว้นหลักแรกเราจะถักหลักที่2งัดขึ้นมาแบบนี้ดึงเข็มผ่านดึงขึ้นมาให้ฟูๆก่อนให้สูงเท่ากันกับ F ฝั่งนี้นะคะแล้วค่อยปลด
1 2 3ออกจากลายก็โซ่3แล้วก็ F 6 หลักลงในช่องถัดไปเลยนี่ด้านหน้าด้านโชว์ก็จะมี1หลักบนนี้นะคะถักวนไปตรงไหนเป็นมุมก็ให้ถักมุมแล้วก็ถัก F 6 หลักลงในโซ่5ทุกช่องถึงลายนะคะอย่าลืมว่าแทงเข็มปักนี่นะคะแล้วก็ดึงไหมผ่านขึ้นมาถักไปจนสุดแถวเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะเราถักมาจนสุดแถวนะคะพลิกงานกลับมานี่ค่ะวางงานลงคอของเราก็จะเริ่ม V แล้วนะคะเราจะขอค้างงานไว้ที่แถวที่5นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันในแถวที่6ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้คนอื่นได้ดูด้วยนะคะถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อเนื่องก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ